คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใครรู้สึกว่าคุณมองโลกไม่เหมือนเดิมอีกแล้วคุณเดินเข้าไปในห้องที่คนเต็มไปหมดแต่รู้สึกเหมือนคุณอยู่คนเดียวไหมคุณเคยยิ้มทั้งน้ำตาเพราะคุณไม่อยากอธิบายสิ่งที่อยู่ข้างในให้ใครฟังอีกแล้วไหมคุณเคยอยู่ในห้องที่เสียงดังแต่หัวใจกลับเงียบหัวเราะกับทุกคนแต่ข้างในมันรู้สึกโดดเดี่ยวแบบอธิบายไม่ได้เหมือนเป็นมนุษย์คนเดียวที่กำลังมองโลกผ่านแว่นตาคนละอันกับทุกคนรอบตัวเหมือนบางอย่างในตัวคุณมันเปลี่ยนไปแต่คุณไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ใครเข้าใจคุณยังอยู่ที่เดิมแต่ข้างในคุณเหมือนไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วคนรอบตัวก็ยังเหมือนเดิมแต่คุณเริ่มรู้สึกว่าเรากำลังมองคนละโลกกันอยู่หรือเปล่าคุณฟังคำพูดคนแต่ใจคุณจับพลังข้างหลังคำพูดนั้นได้คุณอยู่ท่ามกลางคนมากมายแต่กลับรู้สึกเหมือนเป็นคนเดียวที่รู้สึกลึกกว่าใครบางทีนะคะคุณอาจจะเคยถามตัวเองว่านี่ฉันผิดปกติหรือเปล่าทำไมฉันถึงรู้สึกลึกขนาดนี้ทำไมฉันถึงไม่อินกับอะไรที่คนอื่นเขาตื่นเต้นทำไมยิ่งโตขึ้นยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างในโลกนี้มันผิดไปคุณเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งกับชีวิตกับความสัมพันธ์กับเป้าหมายกับระบบที่เคยเชื่อแต่คุณไม่กล้าพูดมันออกมาเพราะกลัวคนจะหาว่าเพี้ยนเพราะกลัวคนจะบอกว่าคิดมากไปเองคุณเลยเงียบคุณเลยแกล้งใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ข้างในคุณมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วและถ้าคุณนะคะกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้บ้าคุณไม่ได้อ่อนแอคุณไม่ได้คิดมากคุณแค่รู้สึกมากกว่าคนทั่วไปเพียงแต่ในโลกที่ผู้คนชินกับความผิวเผินในโลกที่บอกให้เรากลมกลืนมากกว่ากล้าที่จะรู้สึกสิ่งที่ลึกและจริงแบบคุณจึงถูกมองว่ามากเกินไปแต่วันนี้เราจะไม่เงียบอีกต่อไปแล้วค่ะวันนี้เราจะมานั่งด้วยกันตรงนี้ในพื้นที่ที่ไม่มีใครต้องใส่หน้ากากไม่มีใครต้องพิสูจน์ว่าตัวเองเข้มแข็งไม่มีใครต้องซ่อนน้ำตาไม่มีใครต้องทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรเราจะพูดถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดเราจะเปิดใจแบบไม่ต้องกลัวว่าจะแปลกเพราะที่นี่คุณจะได้เป็นตัวเองแบบที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจและบางทีในความเงียบนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างที่คุณหลงลืมไปนานแล้วค่ะเสียงของตัวตนที่แท้จริงที่ไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบแต่มันแค่รอให้คุณกล้ายอมรับว่าคุณรู้สึกมากแค่ไหนนี่คือความโดดเดี่ยวของจิตที่กำลังตื่นสิ่งแรกที่มักเกิดขึ้นนะคะเมื่อจิตใจของใครสักคนเริ่มตื่นทางจิตวิญญาณจริงๆมันไม่ใช่แสงมันไม่ใช่ความสงบมันไม่ใช่พลังวิเศษอะไรแต่มันคือความโดดเดี่ยวแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิตคุณเคยไหมอยู่ในห้องเดียวกันกับหลายสิบคนแต่คุณกลับรู้สึกว่าไม่มีใครคุยกับคุณได้เลยจริงๆแม้แต่คนที่คุณรักคนที่เคยสนิทที่สุดกลับกลายเป็นคนที่คุณคุยน้อยลงเรื่อยๆเพราะพอคุณเริ่มตื่นคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเรื่องที่เขาพูดกันมันตื้นเขินเกินไปคุณจะเริ่มฟังคนพูดแต่คุณได้ยินเสียงพลังงานมากกว่าเสียงคนคุณยิ้มกับใครสักคนแต่ข้างในกลับรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้อยากยิ้มให้คุณจริงๆคุณเริ่มมองทะลุสิ่งที่เคยเชื่อสิ่งที่เคยให้ความหมายกลับดูจอมปลอมคนที่เคยบอกว่ารักคุณเริ่มสัมผัสได้ว่าความรักนั้นมีเงื่อนไขมีการคาดหวังมีการควบคุมจนคุณเริ่มถามตัวเองว่านี่ฉันผิดปกติไปหรือเปล่าทำไมฉันเริ่มไม่อินกับอะไรเลยแต่ขอให้คุณฟังดีๆนะคะคุณไม่ได้เพี้ยนคุณไม่ได้เย็นชาลงคุณไม่ได้กลายเป็นคนแปลกหน้าในโลกนี้โดยไม่มีเหตุผลค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือคุณกำลังกลับมาเป็นตัวเองกลับมาหาความจริงที่ลึกกว่านั้นและแน่นอนว่าเมื่อคุณเริ่มเปลี่ยน
โลกภายนอกก็จะเริ่มไม่เข้าใจคุณเหมือนเดิมคุณเคยเป็นไหมเมื่อก่อนคุยกับเพื่อนได้ทุกเรื่องแต่วันนี้อยู่ต่อหน้าเพื่อนคนเดิมๆแต่กลับรู้สึกเงียบนั่นไม่ใช่เพราะว่าคุณหยิ่งแต่เพราะคุณไม่อยากเสียเวลาพูดเรื่องที่ไม่จริงอีกต่อไปแล้วไม่อยากหัวเราะให้กับเรื่องที่ข้างในคุณร้องไห้อีกแล้วคุณอาจจะนั่งอยู่โต๊ะอาหารกับครอบครัวแต่ข้างในเหมือนกำลังลอยอยู่คนเดียวกลางจักรวาลคุณไม่ได้อยากตัดใครออกจากชีวิตแต่คุณแค่อยากเหลือพื้นที่ไว้สำหรับความจริงในหัวใจตัวเองและเมื่อความเงียบเข้ามาเมื่อคุณเริ่มเก็บตัวเริ่มห่างจากกลุ่มเพื่อนเริ่มปฏิเสธบางงานสังสรรค์เริ่มรู้สึกไม่อยากคุยกับใครมากเท่าเดิมคุณจะรู้สึกเจ็บไม่ใช่แค่เพราะคุณอยู่คนเดียวนะคะแต่เพราะคุณรู้สึกเหมือนคุณกำลังสูญเสียอะไรบางอย่างไปคุณอาจรู้สึกผิดกับการถอยออกมาคุณอาจคิดว่าคุณกลายเป็นคนน่าเบื่อคุณอาจสงสัยว่าทำไมช่วงนี้คุณถึงเงียบจังทำไมคุณไม่รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เคยชอบทำไมคุณไม่สนุกกับเรื่องเดิมๆอีกแล้วคุณอาจถามตัวเองว่าเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าใช่ค่ะคุณเปลี่ยนไปจริงๆแต่ไม่ใช่เพราะคุณแย่ลงนะคะแต่เพราะคุณเริ่มมองเห็นสิ่งที่คุณเสียไปไม่ใช่ความสัมพันธ์จริงๆค่ะมันคือภาพลวงตาที่คุณเคยเกาะไว้ภาพของตัวคุณที่ต้องพยายามเข้ากลุ่มภาพของคุณที่ต้องฝืนยิ้มต้องพยายามพูดให้ถูกใจคนต้องหัวเราะในวงสนทนาที่ข้างในคุณไม่ได้รู้สึกตลกเลยต้องฟังเรื่องที่ตื้นเกินไปสำหรับหัวใจที่กำลังลึกของคุณสิ่งที่เจ็บนั่นก็คือการยอมรับว่าบางความสัมพันธ์เรารักษาไว้ด้วยการโกหกตัวเองเราผูกพันกับความเคยชินไม่ใช่ความเข้าใจเราต่อบทสนทนาด้วยความเกรงใจไม่ใช่ความเชื่อมโยงจริงๆคุณไม่ได้เสียเพื่อนค่ะคุณแค่หยุดพาตัวเองกลับไปอยู่ในที่ที่คุณต้องลดพลังงานตัวเองลงเพื่อให้อยู่ได้และถึงแม้ในความเงียบมันจะเหงาแต่มันจะเป็นครั้งแรกที่คุณได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองจริงๆเป็นครั้งแรกที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองที่แท้จริงแม้มันจะเปลี่ยวแต่มันก็จริงค่ะและความจริงนี้จะไม่ทำร้ายคุณมันจะพาคุณไปเจอบ้านที่แท้จริงบ้านที่คุณไม่ต้องฝืนบ้านที่คุณไม่ต้องพิสูจน์บ้านที่คุณจะรักตัวเองได้โดยไม่ต้องมีใครมายืนยันความโดดเดี่ยวที่คุณรู้สึกตอนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในบททดสอบที่หนักที่สุดนะคะเพราะมันจะทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่างรวมถึงเรากำลังจะอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตใช่ไหมแต่เชื่อเถอะค่ะว่าฝั่งตรงข้ามของความโดดเดี่ยวนี้คือการพบเจอคนที่เห็นคุณค่าด้วยดวงจิตไม่ใช่แค่ดวงตาคือการดึงดูดผู้คนที่สั่นสะเทือนในความถี่เดียวกันคือการสร้างสายสัมพันธ์แบบใหม่ที่ลึกกว่ารู้สึกได้มากกว่าและจริงกว่าเดิมหลายเท่าตอนนี้คุณอาจยังไม่เห็นพวกเขาแต่พวกเขากำลังเดินทางมาหาคุณอยู่ในจังหวะที่คุณไม่ฝืนในจังหวะที่คุณไม่วิ่งหนีความโดดเดี่ยวแต่เปิดใจรับมันอย่างเข้าใจเพราะความโดดเดี่ยวทางจิตวิญญาณไม่ใช่ความผิดปกติค่ะแต่มันคือสัญญาณเริ่มต้นของบ้านหลังใหม่ในจิตใจของคุณเองเมื่อความจริงเริ่มเปิดเผยแต่คนรอบตัวยังหลับมีบางอย่างเกิดขึ้นลึกๆตอนที่คุณเริ่มตื่นคุณจะเริ่มเห็นความจริงที่เคยซ่อนไว้มาเกือบทั้งชีวิตคุณจะเริ่มรู้สึกว่าหลายสิ่งที่เราถูกสอนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตอย่างที่เคยเชื่อเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหาเงินแข่งกับคนอื่นได้ชื่อเสียงแล้วรอวันตายไปอย่างเงียบๆไม่เลยค่ะข้างในคุณจะเริ่มสะกิดขึ้นมาว่าเราเกิดมาเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้เข้าใจและก็ปลดปล่อยจิตที่หลับไหลให้กลับมาเป็นอิสระอีกครั้งตอนนั้นแหละค่ะ
โลกที่คุณเคยอยู่จะเริ่มสั่นคลอนบทสนทนาเดิมๆที่เคยคุ้นกลับดูว่างเปล่าคุณเคยนั่งคุยในวงเพื่อนพูดถึงดาราพูดถึงแฟชั่นข่าวชาวบ้านแล้วหัวเราะไปกับเขาแต่ตอนนี้คุณแค่ยิ้มบางๆแล้วก็เงียบนั่นไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่อยากคุยนะคะแต่เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มอะไรให้หัวใจคุณเลยคุณเคยดูข่าวดราม่าแล้วอินแต่ตอนนี้คุณแค่เลื่อนผ่านไม่ใช่เพราะคุณเฉยชาแต่เพราะหัวใจของคุณเริ่มเลือกความสงบมากกว่าการเอาชนะคุณไม่อยากเสียพลังงานชีวิตไปกับเรื่องที่ไม่พาคุณไปไหนคุณไม่อยากถกเถียงเรื่องใครผิดใครถูกเพราะข้างในคุณกลับรู้สึกว่าทุกคนเจ็บจากสิ่งเดียวกันแค่คนละรูปแบบเท่านั้นเองคุณเห็นเพื่อนร่วมงานที่ชอบขัดคุณชอบตำหนิคุณแต่คุณกลับรู้ว่าเขาแค่เก็บความรู้สึกไร้ค่าไว้ในใจมานานจนต้องผลักมันออกมาใส่คนอื่นคุณจะเริ่มมองความโกรธของคนอื่นด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยการโกรธเขากลับคุณจะเห็นคนในครอบครัวที่ชอบบงการคุณที่ไม่ฟังคุณที่พูดให้คุณรู้สึกผิดคุณเริ่มรู้ว่าเขาก็ถูกทำร้ายมาในแบบที่เขาไม่เคยได้เยียวยาเขาไม่รู้ว่าจะรักแบบไม่ควบคุมได้ยังไงเพราะเขาไม่เคยถูกใครรักโดยไม่ต้องแลกเปลี่ยนคุณเริ่มไม่อยากอธิบายไม่อยากแก้ตัวไม่อยากสู้เพื่อให้คนอื่นเข้าใจเพราะคุณเริ่มรู้ว่าคนที่เข้าใจคุณไม่ต้องการคำอธิบายและคนที่ไม่อยากเข้าใจต่อให้คุณพูดยังไงเขาก็ไม่ฟังและไม่ยอมเข้าใจอยู่ดีแต่เมื่อคุณเปลี่ยนเมื่อคุณเริ่มเลือกความเงียบเลือกเดินออกจากบางวงสนทนาเลือกถอยออกมาจากบางความสัมพันธ์คุณจะเริ่มได้ยินคำพูดแบบนี้ค่ะเธอเปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนเธอเฮฮาเธอสนุกกว่านี้ตอนนี้เธอเงียบจังเธออยู่ในโลกของตัวเองจังเลยนะใช่ค่ะคุณเปลี่ยนไปแต่คุณไม่ได้เปลี่ยนเพราะคุณเย็นชาคุณแค่กลับมาเป็นตัวเองมากขึ้นคุณไม่ได้อยู่ในโลกของตัวเองคุณแค่หยุดอยู่ในโลกที่ไม่ใช่ของคุณเท่านั้นเองความเปลี่ยนแปลงนี้มักมาพร้อมกับความเข้าใจผิดจากคนที่ยังไม่ตื่นคุณจะโดนหาว่าแปลกโดนบอกว่าเพี้ยนหรือหนักที่สุดนั่นก็คือโดนทำให้รู้สึกผิดที่คุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นคุณจะพบกับประโยคที่บาดลึกเช่นหยุดคิดมากได้ไหมหยุดทำตัวแปลกแยกได้ไหมพอเถอะกับเรื่องพลังงานจิตวิญญาณอะไรนั่นน่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะแต่คุณรู้ไหมคะคุณไม่จำเป็นต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะนั่นคือร่างจำแรงที่คุณเคยใส่เพื่อให้โลกภายนอกรักคุณแต่วันนี้จิตคุณรู้แล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไปในช่วงเวลาที่คนรอบตัวคุณยังหลับคุณอาจรู้สึกเหงาอย่างบอกไม่ถูกเหมือนอยู่ในห้องที่มีแสงสว่างแต่ไม่มีใครมองเห็นมันเลยนอกจากคุณและนั่นแหละค่ะมันทำให้คุณอยากปิดไฟนั้นลงเพื่อไม่ให้ใครรำคาญแปลกแยกหรือดึงคุณลงมาร่วมเงามืดอีกแต่เราขอให้คุณจำไว้นะคะว่าแสงในตัวคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อหลบแต่เกิดมาเพื่อนำแม้บางคนจะยังไม่พร้อมมองเห็นมันแต่อีกไม่นานพวกเขาจะนึกถึงคุณในวันที่เขาเริ่มสงสัยว่าความจริงคืออะไรเพราะเมื่อถึงเวลานั้นนะคะคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจเงียบๆของใครบางคนที่กำลังเริ่มตื่นตามคุณมาและนั่นคือเหตุผลที่คุณต้องไม่ดับแสงของตัวเองแค่เพราะคนอื่นยังลืมตาไม่ทันอย่าลืมนะคะคุณไม่ได้เดินผิดทางคุณแค่เดินนำหน้าไปนิดเดียวและเมื่อเขาพร้อมเขาจะตามคุณมาทันด้วยหัวใจที่เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายทำไมเราถึงไม่กล้าพูดเรื่องนี้ออกไปคุณเคยไหมคะที่อยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่อธิบายไม่ถูกเหมือนเสียงเบาๆจากข้างในคอยเรียกคุณเหมือนหัวใจเรารู้ว่ามีอะไรบางอย่างสำคัญมากที่เรายังไม่ได้ทำบนโลกใบนี้แต่พอจะพูดออกไปปากกลับเงียบ
ใจกลับลังเลเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจกลัวว่าจะดูแปลกกลัวว่าจะดูคิดไปเองมันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ความจริงในใจของตัวเองแต่มันคือเราถูกฝึกมาให้ไม่ฟังมันค่ะเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าให้เชื่อฟังโดยไม่ต้องตั้งคำถามถูกสอนให้ทำตามสูตรที่วางไว้ให้ถูกสอนให้เข้ากับคนอื่นให้ได้ถูกสอนไม่ให้แตกต่างจนเกินไปเราโตมาในระบบที่พร่ำบอกเราว่าถ้าอยากมีที่ยืนอย่าแปลกจนเกินไปถ้าอยากปลอดภัยอย่าเงยหน้าสูงเกินถ้าอยากให้คนรักอย่าเด่นกว่าเขาและที่เจ็บที่สุดนั่นก็คืออย่าเชื่อในเสียงข้างในตัวเองเดี๋ยวมันจะพาเราหลงทางทั้งที่ความจริงแล้วเสียงข้างในนั่นแหละค่ะคือเข็มทิศชีวิตของเราไม่ใช่เสียงที่หลอกเราแต่มันคือเสียงที่เรียกเรากลับไปหาตัวตนที่แท้จริงและนั่นแหละค่ะมันเลยทำให้เรากลายเป็นผู้ใหญ่ที่กลัวที่จะพูดแม้ข้างในจะรู้บางสิ่งบางอย่างลึกซึ้งก็ตามคุณอาจเคยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนมีภารกิจบางอย่างกับโลกใบนี้แต่คุณไม่กล้าพูดเพราะกลัวคนจะหาว่าเพ้อฝันหลงตัวเองคิดมากไปคุณอาจจะเคยรู้สึกว่าตัวเองเชื่อมกับบางสิ่งที่มองไม่เห็นแต่คุณไม่กล้าบอกใครเพราะกลัวจะมองว่าเพี้ยนและก็ไร้สาระคุณอาจเคยเห็นอะไรบางอย่างในความฝันมีคำสอนบางอย่างแว่วมาในหัวหรือรู้สึกถึงบางสิ่งที่จริงเกินไปที่จะปฏิเสธแต่คุณเลือกที่จะเงียบเพราะโลกภายนอกไม่ได้เติบโตมาพร้อมที่จะฟังมันแล้วเราก็เลือกกลืนมันลงไปทั้งที่ข้างในมันพองโตขึ้นทุกวันเหมือนต้นไม้ที่กำลังจะโตแต่เราเอาผ้ามาคลุมมันไว้ไม่ให้ใครเห็นไม่ให้แม้แต่ตัวเองยอมรับแล้วเราก็เริ่มสงสัยในตัวเองว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าเรากำลังหลงตัวเองอยู่ไหมหรือว่าเราอ่อนไหวเกินไปแต่ให้เดอะคีย์บอกความจริงกับคุณตรงนี้นะคะคุณไม่ได้คิดไปเองเลยสักนิดค่ะคุณแค่กำลังจำได้ว่าคุณเป็นใครความรู้สึกลึกๆเหล่านี้มันคือเสียงจากจิตวิญญาณของคุณเองที่กำลังพยายามสื่อสารกับคุณมันอาจเป็นเสียงเบาๆในตอนกลางคืนหรือเป็นแรงสั่นสะเทือนในหัวใจที่ทำให้คุณน้ำตาไหลแบบไม่มีเหตุผลแต่ทุกอย่างนั้นจริงค่ะแม้โลกภายนอกจะยังไม่ยอมรับมันแม้คุณจะยังไม่มีคำอธิบายให้มันชัดๆเราอยู่ในโลกที่บอกให้เราเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้แต่หัวใจของเรามันเชื่อในสิ่งที่สัมผัสและรู้สึกได้สัมผัสและก็รู้สึกได้ถึงความรักความจริงความกล้าหาญสัญชาตญาณปัญญาญาณสิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดวัดเป็นตัวเลขได้แต่คุณรู้ว่ามันมีอยู่เพราะคุณรู้สึกถึงมันได้แล้วทำไมถึงพูดเรื่องนี้ออกไปไม่ได้ล่ะก็เพราะสังคมนี้ยังกลัวการตื่นรู้ค่ะคนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะฟังยังกลัวแสงของความจริงยังกลัวการต้องมองลึกเข้าไปในตัวเองคุณเลยต้องเดินเงียบๆคนเดียวเก็บความรู้เก็บความรู้สึกเก็บความเชื่อมโยงลึกๆไว้ข้างในทั้งที่ข้างในคุณมันอยากจะพูดอยากจะแบ่งปันอยากจะเป็นตัวเองแต่วันนี้เดอะคีย์อยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ได้บ้าคุณไม่ได้อ่อนไหวเกินไปและคุณไม่ได้เพ้อฝันค่ะคุณแค่มีจิตที่ตื่นรู้และมันกำลังพาคุณกลับบ้านกลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณกลับสู่เสียงที่คุณเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้วก่อนที่โลกนี้จะบอกให้คุณลืมมันไปแล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่าสิ่งที่คุณเคยไม่กล้าพูดมันจะกลายเป็นแสงสว่างที่ช่วยปลุกใครหลายๆคนให้ตื่นตามไม่ใช่เพราะว่าคุณต้องการให้เขาเข้าใจแต่เพราะคุณเริ่มเข้าใจตัวเองมากพอที่จะพูดความจริงออกมาอย่างไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงในเมื่อเรารู้สึกต่างจากคนทั้งโลกคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเขาค่ะแต่คุณสามารถที่จะเป็นตัวคุณได้อย่างอิสระแม้ในโลกที่ยังไม่เข้าใจสิ่งที่คุณรู้สึกคือเสียงของจิตวิญญาณของคุณเคยไหมคะ
อยู่ดีๆก็เศร้าโดยไม่มีเหตุผลอยู่เฉยๆน้ำตาก็ไหลโดยไม่มีใครทำอะไรให้เสียใจเลยรู้สึกเจ็บแทนคนอื่นทั้งที่คุณไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำคุณอาจสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองทำไมถึงอ่อนไหวแบบนี้ทำไมจู่ๆก็รู้สึกเหมือนใจมันเล็กมากและก็บางมากๆเหมือนอะไรนิดเดียวก็สั่นสะเทือนได้ทั้งวันฟังนะคะนั่นไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือสัญญาณว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังตื่นขึ้นมาแล้วจริงๆค่ะเมื่อคุณเศร้าโดยไม่มีเหตุผลนั่นอาจเป็นเพราะตัวตนเก่าของคุณกำลังตายไปไม่ใช่การตายแบบน่ากลัวแต่มันคือการสลายความกลัวเดิมสลายความเชื่อเดิมสลายความฝังใจเดิมที่เคยกดคุณไว้และเมื่อสิ่งเหล่านั้นสลายไปมันย่อมมีความรู้สึกโศกเศร้าเหมือนการไว้อาลัยเท่านั้นเองแต่จงรู้ไว้นะคะนั่นเป็นเพราะคุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนถึงจิตจะยังร้องไห้แต่มันกำลังปลดปล่อยค่ะเมื่อคุณนะคะรู้สึกเจ็บแทนคนอื่นทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยมันอาจเป็นเพราะหัวใจคุณเริ่มเปิดความเมตตาไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่เรารักแต่การตื่นรู้จะทำให้เรารับรู้ความเจ็บของโลกได้แม้เพียงเห็นคลิปสั้นๆเด็กในสงครามหมาแมวจรหรือแค่เดินผ่านคนไร้บ้านข้างถนนนั่นแหละค่ะไม่ใช่ความรู้สึกที่มากเกินไปแต่คือความรักที่มากพอที่จิตคุณกำลังแบกรับไว้เพราะคุณกำลังกลายเป็นผู้เยียวยาโดยไม่รู้ตัวค่ะเมื่อคุณนะคะอยู่นิ่งๆแล้วน้ำตาไหลอย่าเพิ่งรีบเช็ดมันนะคะอย่ารีบหาสาเหตุเพราะบางครั้งนั่นคือพลังรักจากจักรวาลที่หลั่งผ่านคุณมันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าแต่มันคือหยดน้ำของการกลับบ้านเพราะลึกๆในใจคุณกำลังรู้สึกถึงความจริงที่เคยลืมไปนั่นอาจเป็นความทรงจำของดวงจิตวิญญาณหรือความเบิกบานที่หัวใจของคุณสัมผัสได้โดยไม่มีคำอธิบายค่ะอย่าให้โลกนี้บอกคุณว่าคุณอ่อนไหวเกินไปอย่าให้ใครปิดเสียงในใจที่กำลังพูดกับคุณอยู่ตอนนี้เพราะสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกมันคือภาษาของจิตวิญญาณภาษาที่ไม่ต้องมีคำแต่มันจริงภาษาที่ไม่ต้องอธิบายแต่มันสั่นสะเทือนลึกจนคุณรู้ว่าใช่นี่แหละคือความจริงของฉันคุณอาจจะรู้สึกต่างจากคนรอบตัวคุณอาจจะเดินคนเดียวบนเส้นทางนี้แต่จงรับรู้ไว้อีกครั้งนะคะว่าคุณไม่ได้บ้าคุณไม่ได้หลงทางคุณแค่กำลังตื่นจากฝันที่ยาวนานและในการตื่นนั้นมันย่อมมีทั้งน้ำตาความเงียบและแสงสว่างปะปนกันไปเพราะจิตวิญญาณไม่เคยใช้เหตุผลในการสื่อสารค่ะแต่มันจะพูดด้วยความรู้สึกและคุณกำลังฟังมันได้แล้วเรากำลังเข้าใกล้แก่นของการตื่นรู้เข้าไปทุกทีคุณจะเชื่อเสียงไหนเสียงของโลกหรือว่าเสียงของหัวใจคุณเมื่อคุณนะคะเริ่มได้ยินเสียงจากข้างในเสียงที่ไม่ใช่แค่เสียงคิดแต่มันคือเสียงรู้เสียงที่ไม่มีคำอธิบายแต่มันชัดเจนในความรู้สึกเสียงที่บอกว่าไม่ใช่ทางนี้แม้ทุกคนรอบตัวจะบอกว่าใช่คุณจะเลือกเชื่อใครโลกภายนอกเต็มไปด้วยเสียงของความคาดหวังเสียงของระบบเสียงของคนที่หวังดีกับคุณแต่ไม่เข้าใจคุณเสียงของคำสอนเดิมๆที่ไม่ตอบคำถามชีวิตอีกต่อไปแต่ในความวุ่นวายเหล่านั้นยังมีเสียงหนึ่งที่เบากว่าแต่จริงกว่าและนั่นก็คือเสียงของหัวใจคุณเองค่ะเสียงนี้จะไม่ตะโกนจะไม่บังคับจะไม่ขู่คุณด้วยความกลัวแต่จะกระซิบเบาๆลึกๆในจิตของคุณตรงนี้แหละค่ะคือความจริงของคุณที่กระซิบว่าตรงนี้แหละคือความจริงของเธอตรงนี้แหละคือเส้นทางที่เธอเกิดมาเพื่อเดินแม้ไม่มีใครเข้าใจคุณแม้เส้นทางนี้จะไม่มีใครเดินร่วมด้วยแล้วคุณจะทำยังไงต่อไปจะหลอกตัวเองเพื่อให้โลกสบายใจหรือเปล่าหรือว่าคุณจะซื่อสัตย์กับหัวใจแม้จะต้องสูญเสียบางคนระหว่างทาง
เพราะการตื่นรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของแสงสว่างแต่มันคือการกล้าอยู่กับความจริงค่ะแม้ความจริงนั้นนะคะจะเหงาจะเจ็บหรือจะพาเราออกจากฝูงชนแต่อย่าลืมนะคะเสียงของโลกอาจจะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับแต่เสียงของหัวใจจะทำให้คุณเป็นตัวคุณจริงๆโลกบอกให้เราเหมือนกันแต่จิตวิญญาณของคุณต้องการให้คุณจำได้ว่าคุณเป็นใครและถ้าคุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ว่าฉันกำลังได้ยินเสียงนี้แล้วฉันไม่ได้อยากหลอกตัวเองอีกต่อไปแล้วฉันพร้อมที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริงคุณไม่ได้เดินคนเดียวค่ะเราทุกคนที่ตื่นแล้วกำลังค่อยๆหาแสงของตัวเองในความมืดเดียวกันบางทีเรายังไม่เห็นกันแต่เรารู้ว่ามีคนแบบเราอยู่ตรงไหนสักแห่งเมื่อคุณเริ่มตื่นคุณกำลังช่วยปลุกคนอื่นโดยไม่รู้ตัวคุณรู้ไหมคะคุณไม่ต้องเป็นนักพูดไม่ต้องเป็นนักเขียนไม่ต้องเป็นครูสอนจิตวิญญาณไม่ต้องสอนใครเลยสักคำแต่เพียงแค่เป็นคุณเป็นตัวคุณเป็นตัวของคุณอย่างแท้จริงแค่นั้นคุณก็ได้ช่วยปลุกโลกแล้วเพราะคนที่ตื่นแล้วจะมีบางอย่างที่แตกต่างค่ะแตกต่างโดยที่ไม่ต้องพยายามแตกต่างโดยที่ไม่ต้องอธิบายแต่พลังงานของคุณจะส่งคลื่นที่จะปลุกให้คนรอบตัวรู้สึกบางอย่างบางคนนะคะจะเริ่มตั้งคำถามบางคนจะเริ่มสับสนเหมือนที่คุณเคยเป็นบางคนจะเริ่มมองคุณแปลกๆแต่ก็มีบางคนจะเริ่มอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นเพราะคุณแล้วคุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเพื่อนบางคนหายไปแต่ก็จะมีคนใหม่ที่พูดภาษาเดียวกับหัวใจของคุณเดินเข้ามาบางคนจะเริ่มถามคุณว่าเธอเปลี่ยนไปนะไปทำอะไรมาเพราะพลังของคนที่เริ่มสงบในใจมันจะสะท้อนออกมาโดยไม่ต้องพูดค่ะบางคนยังไม่เข้าใจคุณแต่พอเจอปัญหาเขาจะมาหาคุณเพราะเขารู้ว่าคุณจะรับฟังมันได้โดยไม่ตัดสินการตื่นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของคุณคนเดียวมันคือการคืนแสงให้โลกใบนี้ทีละดวงโลกนี้ไม่ได้ต้องการคนที่เก่งขึ้นไม่ได้ต้องการการแข่งขันกันไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบแต่โลกกำลังต้องการคนที่จริงและคุณกำลังเป็นหนึ่งในนั้นทุกๆครั้งนะคะที่คุณซื่อสัตย์กับตัวเองคุณได้ให้คนอื่นอนุญาตตัวเองได้เช่นกันทุกครั้งที่คุณไม่หลอกตัวเองคุณได้สั่นคลื่นบางอย่างที่ไปถึงหัวใจของใครบางคนที่ยังหลงทางเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าคุณตัวเล็กเกินไปอย่าคิดว่าคุณคนเดียวไม่มีพลังอะไรคุณคือจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณมากๆและโลกกำลังเปลี่ยนผ่านเพราะมีคนแบบคุณลุกขึ้นมาเป็นแสงของตัวเองแล้วเราจะอยู่กับโลกที่ยังไม่ตื่นได้ยังไงคำตอบคือไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกค่ะแต่ขอให้คุณรักษาแสงในตัวเองไว้ให้ได้โลกนี้ยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเต็มไปด้วยคนที่กลัวและก็เลือกที่จะปิดหัวใจเต็มไปด้วยคำพูดแหลมคมเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจเต็มไปด้วยความตื้นเขินแต่คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้สิ่งเหล่านั้นคุณมีสิทธิ์ถอนตัวจากความวุ่นวายโดยไม่รู้สึกผิดค่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะเงียบคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคุยกับคนที่ฟังด้วยหัวใจคุณมีสิทธิ์จะปฏิเสธพลังงานที่ฉุดคุณลงเพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกเข้าใจจากทุกคนแต่คุณเกิดมาเพื่อเข้าใจตัวเองอย่างลึกที่สุดคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะในมุมต่างๆของโลกใบนี้ยังมีคนอีกมากมายที่รู้สึกเหมือนกันกับคุณพวกเขากำลังตื่นแต่ไม่กล้าพูดพวกเขากำลังเปลี่ยนแปลงแต่ยังรู้สึกสับสนพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกตัดขาดจากโลกเก่าแต่ยังไม่เห็นแสงจากโลกใหม่และคุณคือคนที่พาแสงนั้นกลับมาแม้แค่ในรัศมีเล็กๆของคุณก็ตามแต่มันทรงพลังยิ่งกว่าที่คุณคิดค่ะคุณไม่ต้องรีบหาคำตอบให้ทุกอย่างนะคะการตื่นรู้ไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องไปให้ถึงการตื่นรู้ไม่ใช่ถ้วยรางวัลไม่ใช่ปลายทางที่เราจะต้องเดินไปถึงแล้วก็จบแต่มันเป็นวิถีของการใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกขณะ
มันไม่ใช่เรื่องของเมื่อไหร่จะตื่นแต่มันคือการยังตื่นอยู่ไหมในตอนนี้กินอย่างรู้พูดอย่างรู้ฟังอย่างรู้และรักตัวเองอย่างแท้จริงแค่นั้นคุณก็ได้ทำหน้าที่ของจิตวิญญาณแล้วกินอย่างรู้แปลว่าไม่ใช่แค่กินให้อิ่มแต่รู้ว่าเรากำลังกินอะไรกินเพราะอะไรกำลังรู้สึกยังไงหิวจริงๆหรือแค่เหงาเราเลือกอาหารเพราะว่ามันดีต่อร่างกายหรือเพราะมันกลบอารมณ์บางอย่างเรากินไปพลางดูมือถือไปหรือเรารู้สึกถึงรสชาติสีกลิ่นของอาหารไหมการกินอย่างรู้คือการให้ความเคารพต่อร่างกายแล้วก็ชีวิตค่ะมันเป็นการบอกร่างกายว่าฉันใส่ใจเธอฉันดูแลเธอนะพูดอย่างรู้แปลว่าไม่ใช่แค่พูดเพื่อให้จบหรือพูดเพื่อชนะแต่มันเป็นการพูดโดยมีเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์พูดเพราะต้องการเชื่อมโยงหรือเพราะอยากปกป้องตัวเองคำพูดของเรากำลังสร้างหรือว่าทำลายไหมเรากำลังสื่อสารหรือแค่พ่นอารมณ์ใส่คนอื่นหรือเปล่าพูดอย่างรู้คือการใส่พลังแห่งความเมตตาลงในถ้อยคำให้คำพูดเป็นยาไม่ใช่อาวุธค่ะฟังอย่างรู้แปลว่าไม่ใช่แค่ฟังเพื่อที่จะรอพูดแต่ฟังเพื่อเข้าใจฟังทั้งคำที่เขาพูดและคำที่เขาไม่ได้พูดออกมาฟังแบบมีหัวใจไม่ใช่มีแค่หูไม่ตัดสินไม่แทรกไม่รีบตอบอยู่กับเขาอย่างเต็มที่ในขณะนั้นฟังอย่างรู้คือการเปิดพื้นที่ให้ผู้อื่นได้เป็นและเราก็ได้ฝึกอยู่กับความเงียบในตัวเองและรักตัวเองอย่างแท้จริงแปลว่าไม่ใช่แค่ซื้อของให้ตัวเองหรือไปเที่ยวพักผ่อนแต่คือการยอมรับทั้งแสงและก็เงาในตัวเราโดยไม่ตัดสินรักแม้ในวันที่เราไม่เก่งรักแม้ในวันที่เราเปราะบางรักแม้ในตอนที่เราไม่แน่ใจอะไรเลยรักตัวเองอย่างแท้จริงคือการบอกตัวเองว่าฉันมีคุณค่าต่อให้ยังไม่สมบูรณ์มันคือการกอดตัวเองในความจริงไม่ใช่แค่ในความสำเร็จทั้งหมดนี้นะคะคือการใช้ชีวิตอย่างมีจิตสำนึกคือการอยู่กับโลกภายนอกโดยไม่หลงทางจากภายในการตื่นรู้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตค่ะแต่มันจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำด้วยการรู้ตัวและเมื่อเรานะคะทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ด้วยหัวใจที่ตื่นทั้งชีวิตเราก็คือการตื่นรู้อยู่แล้วและสุดท้ายนะคะอย่าดับแสงของตัวเองคุณไม่ต้องเร่งใครไม่ต้องเปลี่ยนใครแต่ขอให้คุณเป็นตัวอย่างของความรักเป็นตัวอย่างของความสงบและก็เป็นตัวอย่างของความจริงเพราะนั่นคือพลังที่แท้จริงของผู้ที่กำลังตื่นค่ะการกลับบ้านภายในจิตใจการเดินทางของจิตวิญญาณไม่ใช่การเดินออกไปไหนไกลเลยค่ะไม่ใช่การเดินออกไปข้างนอกแต่มันคือการเดินทางกลับไปสู่จุดที่ลึกที่สุดภายในจุดที่เราไม่ต้องพยายามเป็นใครไม่ต้องถูกมองว่าเข้าใจยากหรือมากไปจุดที่แม้ไม่มีใครเข้าใจเราก็ยังไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและนั่นแหละค่ะคือบ้านภายในจิตใจบ้านที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองบ้านที่คุณไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่นถึงจะมีคุณค่าไม่ต้องพูดให้ถูกใจใครถึงจะได้รับความรักไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาไม่ต้องอธิบายความรู้สึกให้ใครฟังเพราะที่บ้านคุณจะได้รับการยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไขและบ้านหลังนั้นอยู่ในตัวคุณค่ะคุณไม่ต้องออกไปตามหาที่ไหนเลยคุณแค่เงียบลงแค่หยุดไล่ตามแค่กลับมาหายใจคุณก็เริ่มกลับถึงบ้านแล้วบ้านที่คุณจะไม่รู้สึกว่าแปลกอีกต่อไปเคยไหมคะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเดียวที่รู้สึกลึกที่เห็นบางสิ่งบางอย่างเกินกว่าคำพูดที่สงสัยในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยตั้งคำถามแต่บ้านภายในจิตใจจะทำให้คุณเข้าใจว่าคุณไม่ได้แปลกคุณแค่ซื่อสัตย์กับหัวใจมากกว่าคนทั่วไปคุณไม่ได้ต่างคุณแค่ตื่นขึ้นมาแล้วเท่านั้นเองบ้านที่คุณสามารถพักใจได้จริงๆในโลกที่ต้องใส่หน้ากากต้องยิ้มทั้งที่หัวใจร้องไห้
ต้องแกล้งว่าโอเคต้องอยู่ให้รอดมากกว่าอยู่ให้เต็มการกลับบ้านในใจคือการอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดวิ่งหยุดพิสูจน์หยุดฝืนแล้วกลับมาอยู่กับความรู้สึกจริงๆในใจโดยไม่ต้องดีขึ้นในทันทีแค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกที่ไม่หลอกตัวเองอีกต่อไปทุกลมหายใจคือก้าวที่พากลับบ้านค่ะทุกครั้งนะคะที่คุณกลับตาทุกครั้งที่คุณหายใจช้าๆทุกครั้งที่คุณรู้ว่าแค่อยู่ก็พอแล้วนั่นแหละค่ะคือการกลับบ้านไม่มีเสียงใครนอกจากเสียงหัวใจไม่มีเงื่อนไขใดนอกจากความเมตตาที่โอบรับตัวเองและเมื่อคุณสัมผัสบ้านภายในได้จริงๆคุณจะไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรข้างนอกอีกเลยสุดท้ายนี้คุณอาจเดินผ่านคืนที่มืดที่สุดแต่ก็เพื่อให้คุณได้เห็นว่าแสงในตัวคุณเองไม่เคยหายไปไหนคุณอาจรู้สึกหลงทางแต่จริงๆแล้วคุณแค่หลงลืมไปว่าบ้านไม่ได้อยู่ที่ใครเข้าใจคุณแต่มันอยู่ที่คุณเข้าใจตัวเองอย่างอ่อนโยนและเมื่อคุณนะคะได้กลับบ้านภายในคุณจะรู้เลยว่าแม้ทั้งโลกจะไม่เข้าใจคุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปเลยยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะบ้านที่เต็มไปด้วยความสงบเต็มไปด้วยความรักและก็แสงของคุณเองถ้าคุณนะคะยังอยู่ตรงนี้แปลว่าหัวใจของคุณคงได้ยินอะไรบางอย่างและถ้าคุณนะคะรู้สึกว่าไม่อยากเดินลำพังอีกแล้วที่ตรงนี้จะมีแสงไฟเล็กๆรอคุณอยู่เสมอค่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืนแค่อย่าหายไปจากกันก็พอบางครั้งการได้ฟังคำบางคำก็เหมือนการกลับมาจับมือกับตัวเองอีกครั้งถ้าคุณนะคะรู้สึกแบบนั้นจักรวาลจะรู้เองว่าคุณอยากได้ยินอะไรต่อแล้วเราจะได้พบกันอีกในคลื่นความถี่เดียวกันจักรวาลจะพาเรากลับมาเจอกันอีกครั้งในเวลาที่ใช่หากระหว่างฟังมีบางประโยคที่สะกิดความรู้สึกคุณบางคำที่ทำให้คุณหยุดคิดหยุดนิ่งหรือว่าหยุดน้ำตาคุณอาจจะลองทิ้งร่องรอยเล็กๆไว้ที่นี่เพื่อให้ตัวเองในอนาคตได้ย้อนกลับมาเห็นว่าครั้งหนึ่งหัวใจของคุณรู้บางอย่างก่อนใครบางครั้งแค่ได้เขียนบางอย่างออกมาก็เหมือนได้ปลดปล่อยเสียงในใจที่เก็บไว้เงียบๆมานานถ้าหัวใจของคุณนะคะอยากพูดอะไรกับใครสักคนบางทีที่แห่งนี้ช่องนี้อาจเป็นพื้นที่ปลอดภัยพอสำหรับคำนั้นค่ะจิตวิญญาณไม่ต้องการคำอธิบายที่สมบูรณ์แบบบางคำสั้นๆอาจพอแล้วที่จะส่งคลื่นออกไปคุณรู้ดีว่าคือคำไหนด้วยรักจากหัวใจ The Key